สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งที่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญในประเทศต่างๆนอกจากความสวยงามแล้วมักมีเรื่องราวประวัติความเป็นมาทางประวัติศาสตร์และข้อเท็จจริงมากมายที่น่าสนใจซุกซ่อนอยู่บางเรื่องสามารถหาคำตอบได้บางเรื่องยังคงถูกเก็บเป็นความลับต่อไปวันนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปรู้จักกับกู้กงพระราชวังต้องห้ามพร้อมไขความลับไปด้วยกันว่าข้อสงสัยที่เกิดขึ้นนั้นมีข้อเท็จจริงอย่างไรไปติดตามกันครับ1. ทำไมจึงเรียกกันว่าพระราชวังต้องห้ามกูกงพระราชวังโบราณอันเก่าแก่และเป็นสัญลักษณ์ของประเทศจีนเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าพระราชวังต้องห้ามสาเหตุที่เรียกชื่อนี้เพราะในอดีตพระราชวังแห่งนี้เป็นเขตห่วงห้ามสำหรับประชาชนไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แม้แต่ข้าราชการชั้นสูงก็ยังคงต้องขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษพระราชวังต้องห้ามกูกงสร้างขึ้นโดยจักรพรรดิหยงเล่อจักรพรรดิลำดับที่5แห่งราชวงศ์หมิงในปี 1406 ถึง 1420 ใช้เวลานานถึง 14 ปี เป็นที่ประทับของฮ่องเต้และเหล่าข้าราชบริพารตั้งอยู่ใจกลางกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของประเทศจีนต่อมาในปี 1925 จึงกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์สาธารณะพระราชวังต้องห้ามแห่งนี้มีเรื่องราวที่น่าค้นหาอีกมากมายปัจจุบันเปิดให้เข้าชมเพียงแค่1 ใน 3ของพื้นที่ทั้งหมดเท่านั้นนั่นยิ่งทำให้ผู้คนสนใจใคร่รู้เรื่องราวที่ซุกซ่อนอยู่ภายในและยังไม่เคยเปิดเผยออกมาสู่สายตาสาธารณชน 2. ทำไมพระราชวังจึงมี 9,999 ห้องพระราชวังต้องห้ามได้รับการออกแบบใหม่ให้มีห้อง 9,999 ห้องขาดไปอีก1ห้องก็จะครบ 10,000 ห้องเพื่อหลีกเลี่ยงการทำให้เง็กเซียนฮ่องเต้เจ้าแห่งสวรรค์ไม่พอใจเพราะเชื่อกันว่าพระราชวังบนสวงสวรรค์นั้นมี 10,000 ห้องหากจะสร้างห้องในพระราชวังกู้กงถึง 10,000 ห้องก็จะเป็นการตีตนเสมอพระราชวังบนสวรรค์ซึ่งถือว่าไม่สมควรมีเรื่องเล่าว่าเง็กเซียนฮ่องเต้ถึงกับมาเข้าฝันตำหนิจักรพรรดิหยงเล่อที่คิดการใหญ่องค์จักรพรรดิจึงรับปากว่าจะไม่สร้างห้องที่มีจำนวนเท่าชั้นสวรรค์เด็ดขาดเมื่อตื่นจากความฝันจึงสั่งให้ลดเหลือเพียง 9,999 ห้องเท่านั้นซึ่งเลข 9 ตามความเชื่อของคนจีนยังนับว่าเป็นเลขมงคลที่มีความหมายถึงความเป็นนิรันดร์อีกด้วย 3. พระราชวังต้องห้ามเป็นพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในโลกจริงหรือพระราชวังต้องห้ามนั้นถือเป็นพระราชวังสำหรับองค์จักรพรรดิที่ใหญ่ที่สุดในโลกและยังถูกเก็บรักษาไว้ในสภาพที่ใกล้เคียงสภาพเดิมมากที่สุดเป็นทั้งที่ประทับขององค์จักรพรรดิและพระบรมวงศานุวงศ์รวมทั้งยังเป็นศูนย์กลางการประกอบพิธีและการปกครองของรัฐบาลจีนอีกด้วยมีพื้นที่ครอบคลุมทั้งหมด 720,000 ตารางเมตรซึ่งถือว่าใหญ่กว่าพระราชวังลูฟร์ในฝรั่งเศสถึง3เท่ามีบริเวณพื้นที่และลานภายในพระราชวังมากกว่า90จุดมีอาคาร980หลังและห้อง 9,999 ห้องกว่าจะสำเร็จเป็นพระราชวังอันใหญ่โตต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากและแรงงานคนถึง1 ล้านคน 4. ทำไมพระราชวังต้องห้ามถึงมีแมวนั่นเป็นเพราะนางสนมในราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงในช่วงปี 1368 ถึง 1912 นิยมเลี้ยงแมวกันเป็นจำนวนมากเนื่องจากพระราชวังต้องห้ามสร้างจากไม้การปกป้องสถาปัตยกรรมต่างๆให้รอดพ้นจากการกัดแทะของหนูจึงเป็นสิ่งสำคัญการเลี้ยงแมวเพื่อไล่จับหนูในวังหลวงยามค่ำคืนจึงเป็นสิ่งที่อยู่เคียงคู่กับพระราชวังต้องห้ามมานานกว่า600 ปีแม้ว่าราชวงศ์จะล่มสลายแต่แมวเหล่านั้นก็ยังคงอยู่ในพระราชวังต้องห้ามมาหลายชั่วอายุคนดังนั้นแมวบางตัวในเมืองต้องห้ามจึงเป็นลูกหลานของแมวหลวงเหล่านั้นบางก็เป็นแมวจรจัดที่จากภายนอกเข้ามาเพิ่มเติมจนทำให้ปัจจุบันมีแมวมากกว่า100ตัวอาศัยอยู่ในพระราชวังแห่งนี้ 5. สีที่ใช้ทำไมต้องเป็นสีแดงและสีเหลืองเท่านั้นสาเหตุที่ต้องเลือกแค่สีแดงกับสีเหลืองนั้นเพราะมาจากหลักการฮวงจุ้ยโดยเชื่อว่าในปรัชญา5ธาตุของจีนสีเหลืองเป็นของธาตุดินซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจสูงสุดของจักรพรรดิจึงเลือกใช้สีเหลืองบนหลังคาซึ่งอยู่บนจุดสูงสุดส่วนสีแดงหมายถึงไฟและไฟก่อให้เกิดดินดังนั้นจึงเชื่อว่าการเลือกใช้สีแดงบนผนังและเสาจะช่วยสร้างรากฐานที่มั่นคงและการสนับสนุนที่แข็งแกร่งอย่างไรก็ตามบางอาคารก็สร้างขึ้นโดยสีที่แตกต่างกันตามการใช้งานเช่นหอสมุดหลวงเหวินหยวนเก๋อที่ใช้สำหรับเก็บหนังสือใช้กระเบื้องและผนังสีดำเนื่องจากสีดำเป็นตัวแทนของน้ำและน้ำสามารถเอาชนะไฟ
เป็นการใช้ความเชื่อตามศาสตร์ฮวงจุ้ยใช้ธาตุน้ำข่มธาตุไฟเพื่อคุ้มครองหอสมุดหลวงให้พ้นจากอัคคีภัยนั่นเอง 6. พื้นของพระราชวังใช้อิฐทองคำจริงหรือไม่ความจริงแล้วพื้นกระเบื้องพระราชวังต้องห้ามไม่ได้ปูพื้นด้วยอิฐทองคำแต่อย่างใดแต่เกิดจากการเรียกชื่อที่มีเสียงคล้ายคลึงกันและขั้นตอนในการผลิตอิฐก้อนหนึ่งนั้นมีความซับซ้อนเป็นอย่างมากใช้เวลาค่อนข้างนานบวกกับรายจ่ายที่ใช้ไปสำหรับวัตถุดิบในการทำอิฐจึงมีการเปรียบเปรยกันว่าอิฐมีราคาสูงเทียบเท่ากับทองคำหนึ่งก้อนเล่ากันว่าที่มาของชื่ออิฐทองคำนั้นมาจากการเผาอิฐโดยใช้เตาจากเมืองซูโจวที่เมื่อองค์จักรพรรดิหยงเล่อได้เห็นก็ทรงพอพระทัยเป็นอย่างมากจึงตั้งชื่อว่าเตาเผาอี้เหยาหมายถึงเตาเผาหลวงส่วนอิฐเรียกกันว่าอิฐในกรุงหรือวังหลวงซึ่งคำว่ากรุงออกเสียงว่าจริงซึ่งคล้ายคลึงกับเสียงว่าจินที่มีความหมายถึงทองคำจึงเป็นที่มาของชื่ออิฐทองคำนั่นเองขั้นตอนของการผลิตอิฐทองคำแต่ละก้อนต้องใช้เวลานานถึง720วันมีกรรมวิธีการเผาที่ละเอียดซับซ้อนเพียงแค่การขุดดินก็ต้องผ่าน7ขั้นตอนได้แก่ขุดขนส่งตากแดดเคาะล้างโม่และร่อนยังไม่รวมขั้นตอนอื่นอีกมากมายกว่าจะผลิตออกมาเป็นอิฐทองคำหนึ่งก้อนนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายกู้กงพระราชวังต้องห้ามแม้เป็นสถานที่ที่ผ่านการเวลามาช้านานแต่ประวัติศาสตร์และเรื่องราวอันน่าสนใจยังคงมีไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษากันต่อไปยังมีพระราชวังหรือสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อีกมากมายทั่วโลกที่มีเรื่องเล่าและความเป็นมาอันล้ำค่าเช่นนี้อยู่ไม่น้อยควรค่าแก่การทำความรู้จักค้นคว้าเปรียบเสมือนการได้ย้อนเวลากลับไปในอดีตที่ผ่านมาได้อีกทางหนึ่งนั่นเองครับ